มาดูวิธีการแกะปลู ดูดิครับผมดูครับผมเป็นไงไข่นั้นเลยอ่ะ โอ้ขอบคุณค่ะบรรยากาศเขากำลังอิ่มเอม กินซีฟู้ด จำเข้าไป คนเข้าไปครับผมร้อนแน่เลยปะ ระวังหมับเข้าไป ไง ร้อนเลย นะ ร้อนจริง หมับ ร้อนจริงแต่ไม่จะลอง ค่ะ โอเค ของเขาจะสดดีไหมต้องมากินลองกิน